ดราม่าเป้มงไม้พูดบนเวที Big Mountain อย่าแสวงหารักแท้หากหน้ากับนมมึงยังปลอมเรียกว่าเป็นวันที่ดราม่าถาโถมเอาจริงๆเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ว่านครราชสีมาสั่งยุติคอนเสิร์ต Big Mountain เนื่องจากมาตรการโควิด-19และยังมีเรื่องของนักร้องหนุ่มเป้วงไม้ที่ขึ้นไปพูดบนเวทีระหว่างแสดงว่าอย่าแสวงหารักแท้หากหน้ากับนมมึงยังปลอมจนถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นและล่าสุดเป้วงไม้ก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วโดยระบุจากเหตุการณ์ในงานBig Mountain 11 โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการโชว์บนเวทีกับคำพูดที่ไม่เหมาะสมที่ผมได้พูดออกไปนั้นผมอยากจะแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่ผมพูดออกไปโดยไม่ทันได้คิดให้ถี่ถ้วนว่าไปกระทบต่อความรู้สึกของผู้อื่นครั้งนี้เป็นบทเรียนความผิดพลาดที่ผมจะนำไปแก้ไขปรับปรุงตัวเองหลังจากนี้ผมจะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดทุกครั้งและขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยอมรับความผิดและขอโทษทุกคนจากใจจริงครับ